วันนี้นะคะเราจะมาหัดเล่นเพลงตัวร้ายที่รักเธอนะคะคอร์ดก็แกะเอามาจากคอร์ดกีตาร์นะคะมันก็มีคอร์ดกีตาร์หลายตัวแต่เราจะตัดเอาเฉพาะตัวที่เราทำได้แล้วก็บางอันคนที่เขาเล่นเซียนมันก็จะตีได้แต่ตัวเองรู้ตัวดีว่าไม่ได้นะคะก็จะมาแกะคอร์ดง่ายๆค่ะมีคอร์ด A G F E minor นะคะ A minor ค่ะแล้วก็ C ค่ะส่วนตัวก็จะตีเฉพาะคอร์ดที่ตีได้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะเป็นเพลงกันหรือเปล่านะคะสุดท้ายมันก็จบเพลงแต่ว่า
เอาที่เรามีความสุขนะคะ ไม่ต้องไปแคร์ใดๆค่ะพอเราได้หัดเล่นไปนะคะ มันก็เป็นการผ่อนคลายแล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเองได้ เพราะเราคิดว่าคนอื่นไม่แคร์จบค่ะสู้ๆนะคะ